สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจัน อายุ 65 ปี เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เพิ่งเข้าสู่ชีวิตวัยเกษียณ วันนี้ฉันอยากเล่าเรื่องราวของตัวเอง โดยเฉพาะการสร้างกองทุนฉุกเฉินที่กลายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตหลังจากวางมือจากการทำงาน สมัยก่อนฉันเป็นพนักงานขายของในห้างสรรพสินค้าแถวพระราม 2 ทำงานมา 20 ปี เงินเดือนช่วงท้ายอยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือน ไม่มาก แต่ก็เลี้ยงตัวเองและส่งลูกชายเรียนจบมัธยมได้ ทุกวันฉันตื่นเช้า ฝ่ารถติดไปห้าง ยืนต้อนรับลูกค้าจนขาเมื่อย บางครั้งต้องฝืนยิ้มท่ามกลางความเหนื่อยล้าพอเกษียณตอนอายุ 55 ฉันโล่งใจที่ไม่ต้องตื่นเช้าอีก แต่ก็กังวล เพราะไม่มีรายได้ประจำเข้ามาเหมือนก่อน ตอนนี้ฉันมีเงินออม 350,000 บาท ที่เก็บจากการทำงานหนักทั้งชีวิต และบำนาญจากประกันสังคม 3,300 บาทต่อเดือน บ้านหลังเล็กแถวพระราม 2ที่ฉันอยู่ผ่อนหมดแล้วตั้งแต่สมัยสามียังอยู่ เขาเสียไปเมื่อ10 กว่าปีก่อน ฉันเลยอยู่คนเดียว บางวันเงียบเหงา บางวันก็ดีที่ได้ใช้ชีวิตตามใจตัวเอง ตอนเกษียณใหม่ๆ ฉันคิดว่าชีวิตคงง่าย มีเงินออมและบำนาญไว้ใช้ เดินไปตลาดแถวบ้าน หรือไปวัดกับเพื่อนบ้านบ้าง แต่พอถึงวัยนี้ฉันเห็นว่ามีเรื่องที่ต้องใช้เงินมากกว่าที่คิด บ้านเก่าเริ่มมีจุดชำรุด ร่างกายก็ไม่แข็งแรงเหมือนก่อน เงินออม 350,000 บาทที่ดูเยอะสำหรับฉัน อาจไม่พอยามฉุกเฉิน นั่นทำให้ฉันสนใจกองทุนฉุกเฉิน คำนี้ฉันได้ยินจากป้าสาย เพื่อนเก่าที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยสาวๆ เธอเป็นพยาบาลเกษียณเราเจอกันบ่อยๆที่ตลาด ตอนฉันไปซื้อของหลังเลิกงาน เธอเล่าว่ากองทุนฉุกเฉินคือเงินสำรองสำหรับเหตุไม่คาดฝัน เช่นเจ็บป่วย หรือบ้านพัง ฉันฟังแล้วคิดว่า ถ้าต้องใช้เงินออมทั้งหมดไปกับเรื่องแบบนี้ วันหนึ่งมันอาจหมด แล้วฉันจะอยู่อย่างไร สำหรับฉัน กองทุนฉุกเฉินคือความมั่นคงเป็นเหมือนเกราะป้องกันในวันที่ชีวิตผันผวน ฉันอยากเล่าให้คุณฟังว่าฉันเริ่มมันยังไง และมันเปลี่ยนชีวิตฉันได้แค่ไหน จุดเริ่มต้น ทำไมฉันถึงคิดถึงกองทุนฉุกเฉิน เรื่องเริ่มเมื่อ2 ปีก่อน ฉันเกษียณมาได้ไม่นาน ยังดีใจที่ไม่ต้องยืนต้อนรับลูกค้าทั้งวัน คิดว่ามีเงินออม 350,000 บาทกับบำนาญ 3,300 บาท ก็น่าจะพอกับชีวิตในบ้านที่ไม่มีค่าเช่า แต่แล้ววันหนึ่ง ฉันตื่นมาด้วยอาการปวดท้องรุนแรง ปวดจนเหงื่อไหล เดินแทบไม่ไหว ลูกชายที่แวะมาหาเห็นฉันนอนสม รีบพาฉันไปโรงพยาบาลรัฐแถวบ้าน หมอตรวจแล้วบอกว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดี ต้องผ่าตัดด่วนค่าใช้จ่าย 35,000 บาท โชคดีที่โรงพยาบาลรัฐไม่แพงมาก แต่บำนาญ 3,300 บาทไม่พอกับค่าใช้จ่ายก้อนนี้ ลูกชายบอกจะช่วยครึ่งหนึ่ง แต่ฉันปฏิเสธ เขามีครอบครัวต้องดูแล ฉันไม่อยากเป็นภาระ สุดท้ายฉันถอนเงินออม 35,000 บาท เหลือในบัญชี 315,000 บาทตอนนั้นฉันนั่งบนเตียงโรงพยาบาล มองใบเสร็จแล้วใจหาย เงินที่เก็บจากการยืนต้อนรับลูกค้าทั้ง 20 ปี ถ้าต้องใช้ไปแบบนี้ทุกครั้งที่เจ็บป่วย มันจะหมดเร็วแน่ คืนนั้นฉันนั่งนิ่ง ใจมันหนักอึ้ง คิดถึงวันที่เงินไม่เคยพอใช้ ต้องนับเหรียญทีละบาท ฉันโทรหาป้าสาย เล่าให้ฟัง เธอบอกจัน เธอต้องมีเงินสำรอง อย่างน้อย 3-6 เดือนของค่าใช้จ่าย เพื่อเจ็บป่วยหรือบ้านพัง จะได้ไม่ต้องแต่งเงินออม
ฉันถาม ต้องเก็บเท่าไหร่ เธอบอก ดูว่าใช้เดือนละเท่าไหร่แล้วคูณ6 เดือนถ้าใช้ 10,000 ถึง 12,000 บาท ก็เก็บสัก 60,000 ถึง 72,000 บาท ฉันฟังแล้วเห็นด้วย 60,000 บาทดูเป็นไปได้ แต่ไม่ง่ายสำหรับคนที่มีรายได้จำกัดอย่างฉัน ฉันตัดสินใจว่าต้องเริ่มอะไรสักอย่าง วันต่อมา ฉันนั่งที่โต๊ะกินข้าว หยิบกระป๋องคุกกี้ใบเก่าที่เก็บไว้ตั้งแต่สมัยสามีซื้อให้ ตอนไปเที่ยวด้วยกันเมื่อ 20 ปีก่อน กระป๋องสีแดงใบนี้มีลายบิสกิตและถ้วยกาแฟ ฉันจำได้ว่าสมัยนั้นเรากินบิสกิตด้วยกันจนหมด แล้วสามีบอกว่า เก็บกระป๋องนี้ไว้เผื่อวันหนึ่งมีของสำคัญจะใส่ ฉันหยิบปากกามาเขียนข้างกระป๋องว่า กองทุนฉุกเฉินของจัน ฉันบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองลำบากแบบนี้อีก ฉันมองไปที่บ้านเก่าที่เราสร้างกันมา มันยืนทนแดดทนฝน30 ปี ฉันคิดว่าถ้ามันทำได้ ฉันก็ต้องทำได้เหมือนกัน การวางแผน ฉันเริ่มต้นอย่างไร ฉันหยิบสมุดเก่าที่เคยใช้จดรายการซื้อของตอนทำงาน เริ่มคำนวณค่าใช้จ่าย ค่าข้าวสาร800 บาท ค่าน้ำค่าไฟ 2,000 บาท ค่าผักปลา 3,000 บาท และค่าอื่นๆรวมเดือนละ 13,000 บาท สูงกว่าที่ตั้งใจ เพราะบางเดือนฉันซื้อของฝากให้หลาน หรือทำกับข้าวดีๆอย่างปลาทูทอดให้เขา ฉันตัดสินใจลดเหลือ 10,000 บาทต่อเดือน เพื่อให้มีเงินเหลือเก็บ เป้าหมายของฉันคือ 60,000 บาท คิดจากค่าใช้จ่าย 10,000 บาทคูณ 6 เดือน แต่บำนาญ 3,300 บาท ถ้าใช้ 10,000 บาท ฉันขาด 6,700 บาททุกเดือน เงินออม 315,000 บาท ฉันตั้งใจไม่แต่ถ้าไม่จำเป็น ฉันต้องหาวิธีหาเงินเพิ่ม ฉันนึกถึงป้าสาย เธอเคยเล่าว่าสมัยเป็นพยาบาล เธอรับจ้างเย็บผ้านอกเวลางาน ได้เงินพิเศษ 2,000 ถึง 3,000 บาท ฉันคิดว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง สมัยทำงานในห้าง บางครั้งฉันทำน้ำพริกกะปิฝากเพื่อนที่ร้านค้า ได้เงินนิดหน่อย ฉันเลยตัดสินใจทำน้ำพริกขายในหมู่บ้าน ฉันไปตลาด ซื้อกะปิอย่างดี ผสมพริกขี้หนูและเครื่องปรุงที่ถนัด ใส่ขวดเล็กๆขายขวดละ 50 บาท วันแรกทำ10 ขวด เดินไปเคาะประตูเพื่อนบ้าน บางคนซื้อไปลอง บอกว่ารสชาติดี เดือนแรกฉันทำ30 ขวด ขายได้กำไร 1,500 บาท เดือนที่ 2เพิ่มเป็น40 ขวด ได้ 2,000 บาท ฉันหยอดเงินลงกระป๋องคุกกี้ใบเก่า ทุกครั้งที่หยอด ฉันรู้สึกภูมิใจที่เห็นมันเติบโต ฉันยังลดการใช้ไฟด้วยการปิดไฟที่ไม่จำเป็น ทำอาหารง่ายๆอย่างข้าวต้มแทนผัดผัก ช่วยประหยัดวันละ 20 บาท เดือนหนึ่ง600 บาท ฉันตั้งเป้าเก็บ 2,000 บาทจากน้ำพริก บวกเงินที่ประหยัด ถ้าทำได้ต่อเนื่อง ภายใน2 ปีครึ่ง ฉันจะมี 60,000 บาท วันแรกที่ทำน้ำพริก กลิ่นหอมฉุยเต็มครัว ฉันลองชิมจนได้รสที่ถูกใจ เอาไปให้ป้าสายชิม เธอบอก อร่อยมากจัน ขายได้แน่ ฉันมั่นใจขึ้น เดินไปขายเพื่อนบ้าน อาทิตย์แรกได้10 ขวด กลับมาบ้านแล้วยิ้ม คิดว่านี่คือก้าวแรกสู่ความมั่นคง ที่ฉันไม่เคยมีสมัยทำงานในห้าง ฉันยืนในครัว เปิดกระป๋องใบนั้นนับเงิน 10 ขวดเท่ากับ 500 บาท รู้สึกอบอุ่นที่เริ่มต้นได้ การเก็บเงิน ความท้าทายและวิธีแก้ไข หลังจากตั้งเป้ากองทุนฉุกเฉิน 60,000 บาท ฉันเริ่มต้นด้วยความตั้งใจ ทุกเช้าฉันตื่นมาด้วยความหวัง
เดินไปตลาดหน้าหมู่บ้านซื้อกะปิสดพริกขี้หนูและกระเทียมกลับมาคั่วทุกอย่างจนหอมฉุยผสมรสชาติที่ฉันถนัดแพ็คใส่ขวดเล็กๆขายขวดละ50 บาทเดือนแรกฉันทำ30 ขวดเดินไปเคาะประตูเพื่อนบ้านบางคนซื้อไปลองบอกว่ารสชาติดีเข้มข้นได้กำไร 1,500 บาทเดือนที่2เพิ่มเป็น40 ขวดเพราะคนเริ่มบอกต่อได้ 2,000 บาททุกเย็นหลังขายเสร็จฉันหยิบกระป๋องคุกกี้ใบเก่าที่ฉันรักหยอดแบงค์20 บาทแบงค์50 บาทและแบงค์100ลงไปในนั้นกระป๋องที่ฉันเขียนไว้ว่ากองทุนฉุกเฉินของจันทุกครั้งที่หยอดฉันรู้สึกเหมือนเข้าใกล้ความมั่นคงอีกก้าวเพื่อให้เก็บเงินได้มากขึ้นฉันปิดไฟที่ไม่จำเป็นตอนกลางวันทำอาหารง่ายๆอย่างข้าวต้มแทนผัดผักช่วยประหยัดวันละ20 บาทเดือนหนึ่ง600 บาทฉันตั้งเป้าเก็บ 2,000 บาทจากน้ำพริกบวกเงินที่ประหยัดถ้าทำได้ต่อเนื่อง2 ปีครึ่งฉันจะถึง 60,000 บาทช่วงแรกทุกอย่างไปได้ดีเพื่อนบ้านชอบน้ำพริกของฉันบางคนซื้อฝากญาติบางคนแนะนำให้ฝากขายที่ร้านค้าปลีกในหมู่บ้านฉันลองฝากไป10 ขวดร้านขายหมดใน3 วันเจ้าของร้านบอกป้าจันน้ำพริกป้าอร่อยลูกค้าชอบฉันดีใจจนยิ้มทั้งคืนคิดว่านี่คือโอกาสใหม่ที่ฉันไม่เคยมีสมัยทำงานในห้างแต่เดือนที่3ความท้าทายแรกมาถึงวันนั้นฝนตกหนักตั้งแต่เช้าฉันตื่นมาได้ยินเสียงน้ำหยดดังติ๋งๆจากในบ้านเดินไปดูเห็นน้ำซึมจากเพดานห้องนอนเป็นวงกว้างสีน้ำตาลเข้มฉันรีบเอาถังมารองแต่ฝนไม่หยุดน้ำไหลลงพื้นท่วมถึงข้อเท้าฉันวิ่งไปปิดหน้าต่างแต่เอาไม่อยู่เสื้อผ้าเปียกชุ่มรองเท้าที่วางหน้าบ้านลอยไปกองที่มุมรั้วฉันโทรหาช่างที่รู้จักในหมู่บ้านเขามาดูแล้วบอกป้าจันหลังคาผุแล้วบ้านเก่าแบบนี้ต้องเปลี่ยนกระเบื้องใหม่บางส่วนค่าใช้จ่าย 15,000 บาทฉันนั่งฟังแล้วใจหายในกระป๋องมีแค่ 6,000 บาทจากที่เก็บมา3 เดือนบำนาญ 3,300 บาทของเดือนนั้นใช้ไปกับค่ากินและค่าน้ำค่าไฟแล้วเงินออม 315,000 บาทฉันตั้งใจไม่แตะสุดท้ายฉันใช้เงินในกระป๋อง 6,000 บาทบวกเงินจากน้ำพริก 2,000 บาทรวม 8,000 บาทและขอผ่อนช่าง 7,000 บาทเดือนละ 1,000 บาทเขายอมเงินออมยังอยู่ที่ 315,000 บาทแต่กระป๋องว่างเปล่าฉันหยิบกระป๋องใบนั้นขึ้นมามองแล้วรู้สึกท้อคิดว่าการเก็บเงินมันยากเกินไปหรือเปล่าสำหรับคนอย่างฉันที่เคยมีแค่เงินเดือนจำกัดคืนนั้นฉันนั่งนิ่งใจมันหนักอึ้งคิดถึงวันที่ต้องนับเหรียญทีละบาทเช้าวันต่อมาฉันเดินออกไปหน้าบ้านเห็นบ้านเก่าที่เราสร้างกันมามันยังยืนหยัดทนฝนทนแดดฉันบอกตัวเองถ้าบ้านหลังนี้สู้ได้ฉันก็ต้องสู้ฉันตัดสินใจหาวิธีเพิ่มรายได้เดินไปบอกเพื่อนบ้านป้าจันรับซักผ้านะผ้าธรรมดาตัวละ20 บาทถ้ารีดด้วย30 บาทปรากฏว่ามีคนสนใจโดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กเล็กเขาบอกป้าจันช่วยได้เยอะเลยงานแรกฉันได้200 บาทจากการซักผ้า10 ตัวฉันเอาเสื้อผ้ามาซักที่บ้านใช้สบู่ก้อนที่ซื้อมากิโลละ40 บาทซักด้วยมือตากที่ลานหน้าบ้านวันต่อมาเอาไปส่งลูกค้าบอกสะอาดดีฉันยิ้มรับเดือนแรกได้500 บาท
น้ำพริก 2,000 บาท ซักผ้า 500 บาท รวม 2,500 บาทต่อเดือน ฉันเริ่มเก็บใหม่ หยอดเงินลงกระป๋องทุกวันศุกร์หลังนับรายได้ทั้งสัปดาห์ ผ่านไป1 เดือน ฉันตื่นมาด้วยอาการปวดฟันกราม ปวดจี๊ดจนกินข้าวไม่ได้ ฉันทน2 วัน ไปหาหมอฟัน หมอบอก ฟันผุถึงราก ต้องถอน ค่าใช้จ่าย 1,500 บาท ในกระป๋องมี 2,500 บาท ฉันใช้ไป เหลือ 1,000 บาท ฉันถอนหายใจ แต่บอกตัวเอง ยังเริ่มใหม่ได้ ฉันเพิ่มน้ำพริกเป็น50 ขวดต่อเดือน ได้ 2,500 บาท ซักผ้าเพิ่มเป็นสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ได้ 1,000 บาท รวม 3,500 บาท 6 เดือนต่อมา ฉันเก็บได้ 20,000 บาท ฉันยืนในครัว เปิดกระป๋องใบนั้นนับเงิน รู้สึกมั่นใจที่วันนี้ฉันเลือกทางเดินเองได้ แต่แล้วตู้เย็นที่ใช้มา15 ปีเสีย ฉันตัดสินใจซื้อตู้เย็นใหม่ในราคา 6,000 บาท ในกระป๋องมี 20,000 บาท ฉันใช้ไป เหลือ 14,000 บาท ฉันเสียดาย แต่รู้ว่าต้องซื้อ เพราะตู้เย็นจำเป็นสำหรับเก็บวัตถุดิบน้ำพริก หลังจากนั้น ฉันจดบัญชีรายจ่ายทุกวัน พบว่าบางวันซื้อถั่วทอดหรือทุเรียน ฉันเลิกซื้อ เปลี่ยนมากินข้าวต้มกับน้ำพริก ช่วยประหยัด 600-900 บาทต่อเดือน 6 เดือนถัดมา ฉันเก็บเพิ่ม 18,000 บาท รวม 32,000 บาท แต่พายุใหญ่เข้า ฉันตรวจหลังคา โทรหาช่าง เขาเสริมกระเบื้องใหม่ คิด 10,000 บาท ในกระป๋องมี 32,000 บาท ใช้ไป เหลือ 22,000 บาท ฝนตกหนัก ฉันนั่งลุ้นในบ้าน แต่หลังคาทนได้ ฉันมั่นใจ ฉันทำน้ำพริกและซักผ้าต่อไป บางวันเหนื่อยจนปวดขา ผ่านไป1 ปี ฉันเก็บถึง 60,000 บาท ฉันยืนในครัว เปิดกระป๋องคุกกี้ใบเก่านับเงิน เห็นแบงค์20 แบงค์50 แบงค์100เต็มไปหมด ฉันยิ้มกว้าง รู้สึกว่าความพยายามคุ้มค่า การใช้กองทุน เมื่อชีวิตพลิกผัน ฉันเก็บเงินในกองทุนฉุกเฉินได้ครบ 60,000 บาท หลังจากต่อสู้มานาน ฉันหยิบกระป๋องคุกกี้ใบเก่ามาดู เงินข้างในมี 60,000 บาท รู้สึกมั่นคงเป็นครั้งแรกในชีวิตวัยเกษียณ แต่ชีวิตไม่เคยหยุดทดสอบ หลังถึงเป้าได้ไม่ถึงเดือน ความท้าทายใหม่ก็มา วันหนึ่ง ลูกชายโทรมาด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก แม่รถมอเตอร์ไซค์ผมเสีย ต้องซ่อมด่วน 5,000 บาท แต่เงินเดือนจ่ายค่าเช่าบ้านไปหมด เขาทำงานส่งของ รถเป็นชีวิตจิตใจ ฉันนั่งฟังแล้วใจหาย เขาไม่เคยขออะไร ฉันมองเงิน 60,000 บาทในกระป๋องใบนั้น ถ้าช่วย เงินจะลด แต่ถ้าไม่ช่วย เขาจะลำบาก สุดท้ายฉันหยิบเงิน 5,000 บาทจากกระป๋องให้เขา ในกระป๋องเหลือ 55,000 บาท เขาขอบคุณน้ำตาคลอ ฉันรู้สึกภูมิใจที่ช่วยได้ แต่ก็แอบเสียดาย 3 เดือนต่อมา ฉันตื่นมาด้วยปวดหลังรุนแรง ลุกจากเตียงไม่ได้ ฉันนอนซม2 วัน คิดว่าแค่พักก็หาย แต่ยิ่งแย่ ลูกชายพาฉันไปโรงพยาบาล หมอบอก หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ต้องทำกายภาพ บำบัด ค่ารักษา 16,000 บาท บำนาญ 3,300 บาทไม่พอ ฉันใช้เงินจากกระป๋อง 16,000 บาท เหลือ 39,000 บาท ระหว่างนั่งรถกลับ ฉันมั่นใจที่ไม่ต้องแต่งเงินออม หลังป่วย
ฉันทำน้ำพริกลดเหลือ40 ขวด ได้ 2,000 บาท ซักผ้าได้500 บาท รวม 2,500 บาท เก็บต่อไป 1 ปี เก็บเพิ่ม 30,000 บาท รวม 69,000 บาท ฉันยิ้มเมื่อนับเงินในกระป๋องใบนั้น วันหนึ่ง หลานสาววัย10 ขวบขอจักรยาน 3,000 บาท ฉันนึกถึงลูกชายสมัยเด็ก อยากให้หลานมีโอกาส ฉันหยิบจากกระป๋อง 3,000 บาท เหลือ 66,000 บาท เธอปั่นมาหาฉัน ยิ้มกว้าง คุณยาย ขอบคุณค่ะ ฉันอบอุ่นใจ ครั้งสุดท้าย ป้าสายโทรมาขอยืม 15,000 บาทช่วยหลานป่วย ฉันหยิบจากกระป๋องให้เธอ เหลือ 51,000 บาท 1 ปีต่อมา เธอคืนครบ กระป๋องกลับมามีเงิน 66,000 บาท ฉันหยิบขึ้นมามอง รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เงิน บทเรียน สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ การสร้างกองทุนสอนฉันว่า ชีวิตคาดเดาไม่ได้ ฉันเคยคิดชีวิตเกษียณจะง่าย แต่เหตุการณ์ต่างๆมาทันที ถ้าไม่มีกองทุน ฉันคงลำบาก ความพยายามสำคัญที่สุด ฉันลุกขึ้นทำน้ำพริก ซักผ้า แม้เหนื่อย การช่วยเหลือมีค่า การช่วยลูกชาย หลาน ป้าสายทำให้ฉันเห็นคุณค่าของกองทุน วินัยคือกุญแจ ถ้าฉันไม่ลดค่าใช้จ่าย ฉันคงไม่ถึงวันนี้ ฉันอยากบอกทุกคน เริ่มจากวันละ50 บาท ถ้าฉันทำได้ คุณก็ทำได้ บทส่งท้าย ความสงบใจที่เงินซื้อไม่ได้ ฉันหยิบกระป๋องคุกกี้ใบเก่า ที่เก็บความทรงจำของสามีมาดู เงินข้างในมี 66,000 บาท รู้สึกเหมือนได้รางวัลชีวิต กระป๋องใบนี้ที่สามีเคยให้ไว้ กลายเป็นที่เก็บความหวังของฉัน ฉันรู้ว่าชีวิตข้างหน้าอาจมีอะไรรอ แต่ฉันไม่กลัว เพราะมีกองทุนนี้ ฉันอาจไม่รวย แต่มีเงินที่ทำให้หลับฝันดี ขอบคุณที่ฟังเรื่องของฉัน หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ ฝากกดไลค์และติดตามช่องนี้ มาสร้างความมั่นคงไปด้วยกันค่ะ